ดีค่ะนะทำไมอีกรอบนะไม่เอาขออีกรอบนึงรอแล้วรออีกรอบสวัสดีค่ะวันนี้น้องเพชรวินทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้จะให้น้องเพจมาทายคำศัพท์นะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลการ์ดจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างหน้าจะเป็นรูปแบบนี้ส่วนข้างหลังจะเป็นคำภาษาอังกฤษเดี๋ยวคุณพ่อจะอ่านให้น้องเพจฟังรอบนึงแล้วให้น้องเพจทายให้ถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกก็กินนมช็อกโกแลตเหมือนกัน ใช่ไหม ถ้าถูกเดี๋ยวคืนนี้อ่านนิทานอย่างนี้เลยถ้า ไม่เอาแต่อยากให้มีรางวัลนะเพชรชอบ เอารางวัลนมช็อกโกแลตก็ได้นะ อยากเอานมจืดมานะ โอเคเริ่มเลยนะเดี๋ยวป้าจะอ่านแล้วนะ ตั้งใจฟังดีๆล่ะ Sea Urchin ชีโอชิน Starfish ชาฟิช Star สตาร์ Fish ฟิช ปลาดาวนะ Coral โคเรล Tinkerfish ติงเกอร์ฟิช Scallop ตาร็อกให้ได้รอบเดียวนะยังสองรอบไม่ได้นะได้รอบเดียวไม่เอา Sea Anemone ซีแอนิโมนี Shrimp ชิม Piranha เรียนยา Crab ครับ ปู Pufferfish ฮับเฟอร์ฟิช Jellyfish เจลลี่ฟิช Tang แฮง Fresh Fish แฟชฟิช เก่ง Hermit Crab เฮอร์มิตควา Lobster มีกุ้งอีกแล้ว ใช่กุ้ง lobster กุ้งด็อกเตอร์ lobster ด็อกเตอร์ Clownfish คาวฟิช ครบแล้ว เดี๋ยวป้าจะสุ่มจับขึ้นมาแล้วให้เพจเลือกนะคะตึ๊ดอันไหนคือ Sea Anemone ซีแอนิโมนี เลือกสิ เห็นดูเหมือนกันนะ ข้างหลังไงซีแอนิโมนีอันที่มันมีซีนด้วยใช่ไหม เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน มันคนละซีกัน ไม่ใช่ตัวซีหรอกมันคือคำว่าซีแปลว่าทะเล อ๋อทะเลอะไร Sea Anemone ไม่รู้ ลองเดาดู เอาอันไหนก็ได้พูดอ่ะ อันไหนก็ได้ เดี๋ยวป้าเฉลยให้ฟัง เอาอันไหนก็ได้นะ เออ อยากเอาอันเนี้ย ทีอันนี้คือแทง นี่นะ อันนี้คือ Sea Anemone เอาไว้ก็ได้นะไม่รู้ว่าอันไหน ตอนนี้ผิด เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ เขียนรู้แล้วอ่ะต่อไป อ๋อ เลือก เอาเบาๆด้วยนะ ยังนี่ ไหนอ่ะ Puffer Fish ฮอฟเฟอร์ฟิช ถูกต้อง Puffer Fish อ่านว่าพัฟเฟอร์ฟิช นี่คืออะไรจำได้ไหม ไม่ได้ Jellyfish เจลลี่ฟิช Jellyfish แมงกะพรุนอันนี้ถูก มันเหมือนบุญเลยอ่ะ จุ๊บปิรันย่า เปียนอย่างอันไหนนะเปียนอย่างแบบมีฟันเหรอ ใช่ นี่มีฟันอ่ะเห็นมีฟันอ่ะ หรอ ค
เลือกอันไหนอะ เรื่องไง อ๋อเลือกอันที่มีฟันเหรอลูกใช่ปะ ไม่มีฟันบ้า เอ้า ไอ้ป้าเหรอป้าเหรอ ใช่ไหมลองดูนี่มีฟันหรือเปล่า มี อ๋อ มีเลือกไหมเลือกอันนี้ใช่ไหมถูกต้องปิรันย่า เลี้ยงยาเลี้ยงยามันต้องแบบมีฟันใช่ไหม มีฟันแหลมๆอันนี้คืออะไรกุ้งอะไร กุ้ง กุ้ง lobster กุ้งบ็อกเตอร์ lobster crab ครับ ถูกต้อง crab ปู scallop หอยเชลล์ หอยเชลล์ นี่เอานี่มาทั้งคู่เลย ลูกเบอร์ติกุ้ง finger fish อุ้ยทีเดียวมากจำได้เหรอ ดูได้ ถูกต้อง finger fish ดูภาษาอังกฤษจะได้จำได้ finger fish ติงเกอร์ฟิช อันนี้ล่ะ มีมงกุฎไหม มี มงกุฎสีทอง crown fish ฮาวฟิช คราวนี้ข้อนี้ hermit crab มิดครับ โอ้ถูกต้องเก่งมาก hermit crab อันนี้ coral โคเรลปะการัง ใช่ สุดท้าย สุดท้ายแล้วเหรอ ชิม ชิม ถูกต้องกุ้งจำได้ไหม starfish ตาฟิช star สตาร์ fish ฟิช ปลาดาว ปลาดาว โอ้ยตอบถูก เกือบหมดผิดข้อเดียวเองไหน เอาใหม่จิ ลองเอาใหม่สิแทง แฮงแฮงอันไหนนะ รีขึ้นมาใหม่ ก็ยังตอบไม่ได้แทง แฮงอันไหนนะ อันไหนนะ อันไหนบ้างบ้างช่วยชี้ติ ซีอานิมอนี อันนี้หรือเปล่า ถูกต้องแต่ไม่ให้ถูกแล้วนะแค่เทสนี่คือ แท่ง แฮง ปลาสีเหลืองตัวเลย มันชื่อแท่ง แฮง อันนี้ซีอานิมอนีโอ้ถือว่าเยี่ยม ตอบผิดข้อเดียว โอเคนะ สนุกและได้ประโยชน์ คุณพ่อคุณแม่สามารถหามาให้น้องๆเล่นได้นะครับ วันนี้ป๊าป๊าและน้องเพจขอตัวลาไปก่อนนะครับเพจมาลาเพื่อนๆแล้วมาแล้ว ลุกขึ้นมา บ๊ายบาย